ลูกค้าเนี่ยครับมาเห็นบ้านนอกหาเห็ดเห็ดนี่เลี้ยงวัวเลี้ยงกล้วยเห็ดคือที่ไปอะไร10 ไร่นอนแม่อยู่ในป่าหนึ่งนอนล้มไข่แม่ไปซื้อบ้านนอกดาวไปตั้งดู ซื้อบ้านต่างไปแค่เอาดีกว่า ซื้อใหม่เก่าไม่เห็น